สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุณแม่แล้วก็ผมนะครับจะมาขุดจิ้งโกงหรือว่าจิกกุ่งนะครับที่พะเยาเรียกว่าจิกกุ่งนั่นแหละครับเดี๋ยวเป็นยังไงตามมาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นที่ผมจะขุดจิกกุ่งหรือว่าจิ้งโกงกับคุณแม่นะครับเราก็จะต้องมองหารูของเจ้าจิกกุ่งนี่แหละครับหูมันเป็นจะได้นี่แหละครับคุณแม่เจอแล้วนะครับลักษณะรูของมันก็จะมีลักษณะรูประมาณเท่านิ้วโป้งหรือว่านิ้วชี้นะครับแล้วก็จะมีขุยดินปิดปากรูเอาไว้แล้วก็บริเวณรอบรูของมันนะครับก็จะมีขุยดินที่มันขุดขึ้นมากองแบบนี้แหละครับนี่แหละครับคือรูของจิกกุ่งครับก่อนอื่นเราก็จะต้องใช้จอบนะครับขุดเปิดหน้าดินเพื่อมองหารูของมันนะครับหลังจากนั้นก็จะเอานิ้วหรือว่าไม้นะครับแหย่ลงไปเพื่อตามหารูของมันครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่สวนของผมทำเกษตรแบบอินทรีย์นะครับไส้เดือนตัวโตมากๆเลยนะครับหลังจากที่เราขุดลึกลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอานิ้วแหย่ดูพอรู้สึกว่าสัมผัสโดนตัวของมันแล้วเราก็จะต้องใช้เสียมในการขุดนะครับพอถ้าเราใช้จอบในการขุดก็อาจจะไปสับโดนตัวของมันเละได้เลยนะครับนี่แหละครับเจอแล้วละครับเห็นไหมล่ะครับตูดเจ้าจิ้งกุ่งหรือว่าจิ้งโกลงนั่นเองครับเวลาใครที่ไม่ชำนาญเวลาจับมันต้องระวังนะครับเนื่องจากว่าบริเวณขาหลังของมันเนี่ยจะมีเงี้ยงที่คมมากเลยนะครับและนอกจากเงี้ยงที่คมของมันแล้วปากของมันก็สามารถกัดได้แหลมคมมากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเห็นไหมล่ะครับขาหลังของมันจะมีเงี้ยงนะครับแล้วก็ปากของมันมีความแหลมคมเนื่องจากว่ามันเอาไว้กัดในการต่อสู้กันแล้วก็กัดใบไม้กิ่งไม้ที่นำมาทำเป็นอาหารนั่นเองครับนี่แหละครับจิกกุ่งที่จังหวัดพะเยาผมเรียกจิกกุ่งนะครับคุณแม่บอกว่าในช่วงนี้นะครับที่จังหวัดพะเยาขายจิกกุ่งหรือว่าจิ้งโก่งเนี่ยนะครับตัวละ 2-3 บาทเลยนะครับตัวผู้ก็ขาย2 บาทตัวเมียก็ขาย3 บาทครับสาเหตุที่ตัวเมียมีราคาแพงนั่นก็เพราะว่ามันจะต้องสะสมไขมันเพื่อที่จะวางไข่ในช่วงเดือนถัดไปนั่นเองครับมันจึงมีความมันแล้วก็ความอร่อยมากกว่าครับนี่แหละครับลักษณะรูของจิกกุ่งครับเจออีกแล้วละครับนั่นเป็นขุยดินเนาะคุณผู้ชมครับจิกกุ่งหรือว่าจิ้งโก่งนะครับเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกันกับจิ้งหรีดนั่นแหละครับจิ้งหรีดที่เขานำมาทอดขายนั่นแหละครับแต่ว่าเจ้าจิ้งโกงหรือว่าจิกกุ่งเนี่ยจะมีขนาดตัวที่โตกว่าตัวของมันมีความโตได้ประมาณเท่านิ้วโป้งของเราเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูคุณแม่ขุดจิกกุ่งหรือว่าจิ้งโก่งนะครับเราจะต้องขุดไปเรื่อยๆทีละตัวนะครับแต่วิธีสังเกตนะครับเราต้องระมัดระวังเพราะว่าในช่วงนี้บางทีบางรูเนี่ยมันอาจจะอยู่ซ้อนกันถึง2ตัวเลยนะครับถ้าเราจับได้ตัวหนึ่งแล้วเราก็จะต้องมองหาเอานิ้วแหย่ลงรูไปอีกนะครับเผื่อว่าจะเจออีกตัวหนึ่งครับเพื่อไม่ให้กลบดินฝังมันไปเสียเปล่านั่นเองครับนี่แหละครับคุณแม่จับได้อีกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นผมแล้วก็คุณแม่เนี่ยนะครับต้องสุมควันในขณะที่ขุดจิกกุ่งไปด้วยนะครับนั่นก็เพราะว่าที่สวนของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตัวริ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าตัวริ้นเนี่ยตัวอ่อนของมันจะอยู่ภายในน้ำครับมันจะไข่ลงในน้ำแล้วก็ที่สวนของผมเนี่ยมีน้ำอยู่จำนวนมากเลยนะครับมีคลองมีบึงอยู่เยอะครับตัวริ้นก็เลยค่อนข้างเยอะก็เลยจะต้องสุมควันแล้วก็ขุดจิกกุ่งไปด้วยนะครับเพื่อไล่ตัวริ้นครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเจอจิกกุ่งอีกแล้วนะครับขุดลงไปลึกไม่มากโชคดีนะครับที่สวนของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ตื้นขุดลงไปไม่ถึง1 ฟุตนะครับก็เจอแล้วละครับนี่แหละครับได้อีกตัวแล้วนี่แหละครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าที่สวนของผมเนี่ยบ้านไร่สายทองเราทำเกษตรแบบอินทรีย์นะครับเพราะฉะนั้นขุดตรงไหนก็เจอแต่ไส้เดือนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่ทำแบบอินทรีย์เนี่ยก็ทำให้มีจิกกุ่งแบบนี้แหละครับเมื่อมันไม่โดนสารเคมีมันก็ขยายพันธุ์อยู่ในภายในสวนของผมนะครับสามารถขุดกินได้ทุกปีเลยนะครับนี่ก็เจออีกรูแล้วนะครับเห็นไหมล่ะครับบางคนที่ไม่ชำนาญนะครับอาจจะมองว่ามันเป็นเพียงผิวดินเฉยๆนะครับแต่ถ้าลองสังเกตดูนี่คือรูของเจ้าจิกกุ่งครับนี่แหละครับคุณผู้ชมได้อีกตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจิกกุ่งนะครับมันจะอยู่ในที่ที่ไม่มีสารเคมีนะครับเนื่องจากว่ามันก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งถ้าหากว่าสวนไหนใช้สารเคมีใช้ยาปราบศัตรูพืชใช้ยากำจัดแมลงนะครับเจ้าจิกกุ่งก็จะตายได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจิกกุ่งจะไม่อยู่ที่รกทึบจนเกินไปนะครับมันมักจะอยู่บริเวณสนามหญ้าโล่งๆกว้างๆนะครับแล้วก็ต้องไม่มีน้ำขังเนื่องจากว่ามันขุดรูอยู่ภายใต้ดินถ้าหากมีน้ำขังมันก็จะตายได้ครับอีกสาเหตุหนึ่งที่จิกกุ่งชอบอยู่บริเวณลานโล่งกว้างนะครับเนื่องจากว่าในเดือนตุลาคมเจ้าจิกกุ่งตัวผู้จะออกมาบริเวณปากรูในช่วงกลางคืนแล้วก็สั่นปีกของมันเพื่อให้เกิดเสียงหลอกล่อตัวเมียเพื่อไปผสมพันธุ์นั่นเองครับถ้าหากมันอยู่ในป่ารกทึบก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการส่งเสียงของมันทำให้ตัวเมียไม่ได้ยินหรือเสียเปรียบคู่ต่อสู้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นมันมักจะอยู่บริเวณลานหญ้าแบบนี้แหละครับหญ้าเตี้ยๆแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหญ้าเตี้ยๆแบบนี้จะทำให้มันสามารถกัดหญ้านะครับเพื่อนำไปทำเป็นอาหารได้ครับหน้าหัวหน้าหางแมงปองจิกะแมงปองก็แมงปองแมงปองแมงปองคุณผู้ชมครับเจ้าแมงป่องตัวนี้โชคดีแล้วนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ผมขุดหาจิกกุ่งนะครับไม่ได้ขุดเอาแมงป่องนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วแมงป่องก็สามารถนำไปกินได้เหมือนกันนะครับมีชาวบ้านทางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือกินกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมต้องปล่อยมันไปก่อนนะครับเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศการขุดจิกกุ่งภายในสวนนะครับแล้วก็ฟังเสียงนกฟังเสียงธรรมชาติภายในบ้านไร่สายทองของเรานะครับลองมาดูเลยนะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับในช่วงเดือนกันยายนแบบนี้ที่ผมแล้วก็คุณแม่กำลังขุดจิกกุ่งอยู่นะครับตัวริ้นมันออกมาเยอะมากๆเลยนะครับมาเกาะตัวเราเกาะบริเวณหูแล้วก็ขอบตากัดกินดูดเลือดของเรานะครับผมแล้วก็คุณแม่ก็เลยจะต้องสุมควันในขณะที่ขุดจิกกุ่งแบบนี้แหละครับเพื่อไล่ตัวริ้นครับ
สำหรับจิกกุ่งที่อยู่ภายในสวนที่บ้านไร่สายทองของเรานะครับเราจะไม่ขุดจนหมดนะครับผมแล้วก็คุณแม่ตกลงกันเอาไว้ว่าในแต่ละปีเราจะเหลือรูของมันเอาไว้ให้มากพอสมควรนะครับแล้วก็จะขุดกินเพียงแค่ปีละครั้งเพียงแค่นั้นนะครับเนื่องจากว่าหลายๆพื้นที่หลายๆสวนใช้สารเคมีแล้วก็มันก็ตายไปเป็นจำนวนมากอีกอย่างหนึ่งการที่ชาวบ้านไปขุดกินมันก็เจริญเติบโตไม่ทันนะครับไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้กลัวว่าอีกหน่อยมันจะสูญพันธุ์นะครับดังนั้นการที่หาจิกกุ่งภายในสวนของผมเนี่ยผมก็จะเหลือมันเอาไว้พอประมาณครับเพื่อให้มันขยายพันธุ์แล้วก็แพร่พันธุ์ในปีต่อๆไปนั่นเองครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราทั้งสองคนนะครับขุดจิกกุ่งได้ประมาณ30ตัวนะครับแค่นี้ก็พอกินแล้วนะครับแต่ว่าในระหว่างที่จะกลับบ้านก็แวะนิดนึงนะครับเก็บฟักทองภายในสวนเดี๋ยวคุณแม่ว่าจะเอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกนะครับในเมนูอื่นนะครับนี่แหละครับฟักทองของคุณแม่ครับเมื่อกลับมาถึงบ้านนะครับก่อนอื่นเราก็จะต้องนำจิกกุ่งเนี่ยลงไปแช่ในน้ำเพื่อน็อกมันให้สลบก่อนนะครับนี่แหละครับจิกกุ่งที่เราขุดได้ใครบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ลองสังเกตดูดีๆมันจะคล้ายจิ้งหรีดแต่ว่ามีขนาดตัวที่โตมากเลยนะครับ นี่คือจิกกุ่ง2เพศนะครับด้านซ้ายคือเพศเมียด้านขวาคือเพศผู้ด้านซ้ายนั้นปีกจะค่อนข้างเรียบครับส่วนด้านขวาตัวผู้นั้นปีกจะมีลักษณะค่อนข้างหยาบหยักนะครับเป็นรอยยับเนื่องจากว่ามันเอาไว้สั่นปีกส่งเสียงเรียกตัวเมียนั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเมียเนี่ยจะมีแท่งสีน้ำตาลบริเวณตรงก้นนะครับเห็นไหมล่ะครับนั่นก็คือแท่งสำหรับวางไข่ส่วนตัวผู้ด้านขวามือนั้นจะไม่มีครับ วิธีการทำความสะอาดก่อนที่จะนำไปทำอาหารนะครับจิกกุ่งด้านขวามือคือตัวที่เราทำความสะอาดแล้วก็คือเด็ดปีกแล้วก็นำไส้ของมันออกมาแล้วก็เด็ดขาที่แหลมคมทิ้งไปครับนี่แหละครับจิกกุ่งทั้งหมดที่ได้ประมาณ30ตัวนะครับวันนี้คุณแม่จะทำเมนูจิกกุ่งทอดนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมเมนูจิกกุ่งทอดก็ทำได้ไม่ยากนะครับเพียงแค่นำจิกกุ่งที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมาชุบแป้งชุบทอดแล้วก็มาทอดให้กรอบเลยนะครับแต่ว่าหลายๆคนนะครับทางภาคเหนือมักจะทำน้ำพริกจิกกุ่งนะครับนั่นก็คือนำจิกกุ่งที่ทอดแล้วนะครับนำไปตำน้ำพริกนั่นเองครับแต่วันนี้ผมจะกินเมนูจิกกุ่งทอดกรอบแบบนี้ละครับน้ำก็กรอบเนาะนี่แหละครับคุณผู้ชมเสียงคุณแม่กินจิกกุ่งทอดนะครับเสียงกรอบมากๆเลยนะครับผ่านการ QC ของคุณแม่แล้วนะครับคุณแม่บอกว่าเยี่ยมครับ รสชาติของจิกกุ่งนะครับมันจะรสชาติคล้ายๆกับกุ้งทอดนะครับแต่ว่ามันจะมีกลิ่นที่มีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับหอมอร่อยครับน้ำนี่แหละเข้าเต็มปาก จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมกับคลิปวิดีโอของบ้านไร่สายทองในตอนนี้นะครับจิกกุ่งครับยังไงคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกดกระดิ่งนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ